นี่เลยนี่เสร็จขนาดนี้เองนี่ทำจึงนี่เตี้ยนหาเราจงจื้ออันนี้เรียนมุยนี่มวยที่นี่นะเคยมีอะไรไตรเจ้าให้นี่ได้อันเดินไตรทำได้เต้นเพียบสองสายน้ำปังน้ำห้องกลางมีอะไรกันเธอเบอร์ที่เราบอกว่าตาลัง
Mulutkan, mulutkan.